สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลังเวลพอดแคสต์กับผมนิวัฒน์ครับและดิฉันเปรมวดีค่ะวันนี้เรามาในหัวข้อที่หลายคนกำลังจับตามองนั่นคือความเป็นไปของโลกใบนี้ในปี 2026 ถึง 2030 เราไม่ได้แค่พูดถึงเทคโนโลยีแต่เราพูดถึงระเบียบสากลใหม่หรือ New World Order ที่กำลังก่อตัวขึ้นท่ามกลางพายุของ AI และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะใช่ครับคุณเปรมวดีเรากำลังเห็นรอยต่อที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติช่วงเวลาที่เราเปลี่ยนจากยุคข้อมูลข่าวสารเข้าสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์เชิงปฏิบัติการหรือ Agentic AI ได้อย่างเต็มตัวเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวรอบโลกก่อนเลยค่ะข่าวสงครามที่เราเห็นในหน้าสื่อทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาณาเขตอีกต่อไปแต่มันคือสงครามทางคณิตศาสตร์และพลังงาน Math and Energy War พี่นิวัฒน์มองเรื่องนี้ยังไงคะผมมองว่าเรากำลังเข้าสู่ยุค HYPER War ครับสงครามที่ไม่ต้องใช้ทหารเดินเท้าเป็นหลักอีกต่อไปแต่ใช้ Autonomous Drones หรือฝูงโดรนอัจฉริยะที่ตัดสินใจได้เองในเสี้ยววินาทีใครที่คุมอัลกอริทึมได้คือผู้ชนะในสนามรบและสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือม่านเหล็กดิจิตอลในอันเคอร์เทนที่กำลังแบ่งโลกออกเป็น2ขั้วอย่างชัดเจนและนั่นหมายถึง Data Sovereignty หรืออธิปไตยเหนือข้อมูลจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดประเทศไทยเราล่ะคะเราอยู่ตรงไหนในสมการนี้ไทยเราอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจครับเราเป็นเกตเวย์ของภูมิภาคแต่คำถามคือเราจะเป็นแค่ผู้ใช้หรือจะเป็นผู้สร้างในห่วงโซ่อุปทานใหม่นี้ถ้าเรายังผลิตชิปไม่ได้หรือยังไม่มีโมเดล AI ของตัวเองเราก็อาจจะตกเป็นทาสทางเทคโนโลยีในระยะยาวได้ครับพูดถึง AI ตอนนี้เราก้าวข้ามจุดที่เป็นแค่แชทบอทไปแล้วนะคะเรากำลังพูดถึง Agentic AI ที่สามารถวางแผนและลงมือทำแทนเราได้จริงๆในฐานะนักลงทุนเราควรปรับตัวยังไงดีคะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับในอดีตเราจ้างคนมาทำงานแต่ในอนาคตอันใกล้เราจะจ้างระบบครับหรือที่เราเรียกว่า Systems Tool อาชีพเขียนโค้ดอาจจะลดน้อยลงแต่คนที่เป็น Complexity Translator หรือคนแปลความซับซ้อนให้ AI ทำงานได้จะกลายเป็นที่ต้องการอย่างมากค่าตัวจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแล้วเรื่องของเงินล่ะคะเมื่อ AI สามารถประมวลผลการเทรดได้เร็วกว่ามนุษย์เป็นล้านเท่าตลาดการเงินในปี 2026 จะเป็นอย่างไรตลาดจะมีความผันผวนในระดับไมโครวินาทีครับมนุษย์ไม่มีทางสู้ได้ด้วยความเร็วเราต้องสู้ด้วยวิสัยทัศน์และการจัดการความเสี่ยงเชิงโครงสร้างเราจะเห็นการมาของ CBDCs หรือเงินดิจิทัลของธนาคารกลางที่โปร่งใสแบบ 100% ซึ่งนั่นเป็นทั้งโอกาสและวิกฤตครับน่าสนใจมากค่ะ Opportunity คือความสะดวกและลดคอร์รัปชันแต่ Crisis คือความเป็นส่วนตัวที่หายไปและความสามารถของรัฐในการควบคุมการใช้จ่ายของเราผ่าน Programmable Money ถูกต้องครับเงินที่เราถืออยู่อาจจะมีวันหมดอายุหรือถูกจำกัดให้ใช้ได้เฉพาะบางประเภทสินค้าถ้าเราไม่เตรียมตัวกระจายความเสี่ยงไปสู่ Assets ประเภทอื่นที่รัฐควบคุมไม่ได้เราอาจจะเสียอิสรภาพทางการเงินไปเลยก็ได้แล้วทองคำหรือสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง Bitcoin ล่ะคะในปี 2028 ถึง 2030 สินทรัพย์เหล่านี้จะยังทำหน้าที่เป็น Safe Haven ได้อยู่ไหมผมเชื่อว่าทองคำจะยังคงเป็นหลักฐานของความเชื่อมั่นครับแต่สิ่งที่น่าจับตาคือ Digital Scarcity หรือความขาดแคลนในโลกดิจิทัลสินทรัพย์ที่มีปริมาณจำกัดและพิสูจน์ได้ด้วยคณิตศาสตร์จะกลายเป็นที่ต้องการของมหาเศรษฐียุคใหม่ที่เกิดจาก Tech Wealth มาถึงเรื่องปากท้องของคนไทยบ้างค่ะหลายคนกังวลเรื่อง AI จะมาแย่งงานพี่นิวัฒน์มีคำแนะนำสำหรับ Junior Developer หรือคนทำงานสายคอนเทนต์ในยุค 2026 บ้างไหมคะคำแนะนำเดียวของผมคือ Stop being a tool Start being a director อย่าทำตัวเป็นแค่เครื่องมือแต่จงทำตัวเป็นผู้กำกับครับถ้าคุณเขียนคอนเทนต์คุณต้องรู้วิธีใช้ AI 10 ตัวทำงานพร้อมกันเพื่อสร้างเอาต์พุตที่มีคุณภาพสูงกว่าเดิม100เท่าในเวลาเท่าเดิมใครที่ไม่ยอมใช้ AI จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างรวดเร็วดิฉันเห็นด้วยค่ะแม้แต่ในวงการกฎหมายหรือการแพทย์เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ AI ไม่ได้มาแทนที่หมอแต่หมอที่ใช้ AI จะมาแทนที่หมอที่ไม่ใช้ค่ะใช่ครับและสิ่งที่ล้ำไปกว่านั้นคือ Quantum Shock เมื่อคอมพิวเตอร์ควอนตัมเริ่มใช้งานได้จริงระบบรักษาความปลอดภัยทางการเงินแบบเดิมจะพังทลายลงนี่คือเหตุผลที่คลังเวลเน้นย้ำเรื่อง QUANTUM Safe Strategy ในช่วงหลังๆมานี้ครับเราพูดถึงเรื่องหนักๆมาเยอะแล้วลองมาดูด้านบวกบ้างดีกว่าค่ะเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้เรามีอิสระมากขึ้นได้ยังไงบ้างคะถ้าเราบริหารจัดการได้ดี AI จะช่วยให้เราเข้าสู่ยุค Abundance หรือยุคที่ความขาดแคลนหมดไปต้นทุนการศึกษาการรักษาพยาบาลและการเข้าถึงความรู้จะเกือบเป็นศูนย์ครับมนุษย์จะมีเวลาไปโฟกัสที่ความหมายของชีวิตและจิตวิญญาณมากขึ้น
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญในครั้งเวลเสมอมานั่นคือหัวใจของความพอเพียงที่ทันสมัย Modern Sufficiency ใช่ไหมคะ การใช้เทคโนโลยีสูงสุดเพื่อการพึ่งพาตนเองที่ยั่งยืนใช่ครับเราไม่ต้องวิ่งตามโลกแต่เราสร้างโลกของเราเองขึ้นมาผ่านระบบอัตโนมัติใครที่มีระบบการผลิตของตัวเองไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนคุณก็คือผู้ชนะในโลกยุค 2030 ครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของพอดแคสต์วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกเรื่องเศรษฐกิจไทยในอุ้งมือ AI พี่นิวัฒน์คิดว่าอุตสาหกรรมไหนในไทยที่จะถูก disrupt แรงที่สุดและอุตสาหกรรมไหนจะกลายเป็น new S curve คะที่จะถูกกระทบหนักที่สุดคือภาคบริการและธุรการครับงานที่ต้องอาศัยการกรอกข้อมูลการประสานงานหรือการโต้ตอบพื้นฐานจะถูก Agentic AI แทนที่เกือบทั้งหมดส่วน US Curve ผมมองไปที่ Precision Agriculture หรือเกษตรแม่นยำครับการใช้ AI และหุ่นยนต์มาช่วยทำให้ไทยเราเป็นครัวของโลกที่ต้นทุนต่ำแต่คุณภาพสูงมากแล้วเรื่องของการศึกษาล่ะคะมหาวิทยาลัยในไทยควรปรับตัวยังไงเมื่อเด็กยุคใหม่สามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้จาก AI Tutor ที่เก่งกว่าศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยต้องเปลี่ยนจากโรงงานผลิตปริญญามาเป็นศูนย์วิจัยและบ่มเพาะปัญญาครับเราไม่ได้สอนให้เด็กจำความรู้แต่เราสอนให้เด็กตั้งคำถาม Prompt Engineering และบูรณาการข้อมูลครับปริญญาใบเดียวจะใช้หากินไม่ได้ทั้งชีวิตอีกต่อไปเราต้องเรียนรู้แบบ Lifelong Learning พูดถึงเรื่องการปรับตัวมีคำถามจากทางบ้านค่ะว่าถ้าไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีเลยจะเริ่มตรงไหนดีเพื่อไม่ให้ตกขบวนในปี 2026 เริ่มจากใจก่อนเลยครับอยากรู้ AI แต่ให้มองว่ามันคือพนักงานที่ฉลาดที่สุดในโลกที่คุณจ้างมาได้ฟรีๆลองเริ่มใช้เครื่องมือพื้นฐานให้คล่องแล้วคุณจะเริ่มเห็นโอกาสครับความมั่งคั่งในยุคหน้าไม่ได้วัดที่จำนวนเงินในธนาคารอย่างเดียวแต่วัดที่จำนวน AI agents ที่คุณสั่งการได้ครับเป็นมุมมองที่เฉียบคมมากค่ะ Asset is no longer just gold but the system you own แล้วความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจล่ะคะการที่นานาประเทศในโลกใบนี้แบ่งขั้วจะส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานอาหารหรือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในไทยยังไงเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า regionalization ครับการผลิตจะกลับมาอยู่ใกล้ตัวมากขึ้นไทยเราต้องรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายให้ดีและสร้างฐานการผลิตที่ยืดหยุ่น resilient การพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปคือความเสี่ยงสูงสุดทางการเมืองและเศรษฐกิจครับมาถึงเรื่อง Cyber Security ค่ะเมื่อ AI เก่งขึ้นแฮกเกอร์ก็เก่งขึ้นด้วยภัยคุกคามทางการเงินในรูปแบบใหม่ๆที่เราควรระวังมีอะไรบ้างคะ Deepfake 2.0 ครับทั้งเสียงและภาพจะเหมือนจริงจนแยกไม่ออกระบบยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเราต้องใช้ระบบ Multi-Factor Authentication ที่ผูกติดกับชีวภาพที่ปลอมแปลงยากหรือใช้บล็อกเชนในการพิสูจน์ตัวตนครับน่ากลัวจริงๆค่ะสำหรับนักลงทุนรายย่อยการเก็บสินทรัพย์ไว้ใน Exchange อย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมคะ Not your keys not your coins ยังคงเป็นจริงเสมอครับยิ่งโลกเข้าสู่ยุค AI การมี Self CUSTODY หรือการถือครองสินทรัพย์ด้วยตัวเองผ่าน Hardware Wallet จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของความปลอดภัยทางการเงินช่วงท้ายนี้อยากให้พี่นิวัฒน์ฝากข้อคิดถึงแฟนคลังเวลสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู่ปี 2030 อย่างมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแต่ธรรมชาติมนุษย์ไม่เปลี่ยนครับความต้องการความปลอดภัยความรักและความหมายในชีวิตยังเหมือนเดิมใช้ AI เพื่อลดงานที่น่าเบื่อแล้วเอาเวลามาสร้างความสัมพันธ์และสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับสังคมนั่นแหละคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุดเป็นการปิดท้ายที่งดงามมากค่ะ Warm Heart Cold Server and Infinite Wisdom ขอบคุณพี่นิวัฒน์มากนะคะสำหรับข้อมูลที่เข้มข้นในวันนี้ยินดีมากครับและหวังว่าผู้ฟังทุกคนจะได้ไอเดียไปปรับใช้กันนะครับสำหรับวันนี้คลังเวลพอดแคสต์ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าพร้อมเจาะลึกเรื่องราวการเงินและเทคโนโลยีที่คุณห้ามพลาดสวัสดีครับสวัสดีค่ะ